ปิดจ้าทุกคนปิดสรุปจะบอกว่าทริปนี้บูดมากใช่แบบตอนนี้นะครับก็คือนั่งเลยสายนะครับเลยป้ายจริงๆต้องลงที่มาร์สลิงแต่ว่าเรานั่งเลยมาที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เป็นแบบที่ไหนก็ไม่รู้ยินดีต้อนรับเข้าสู่สิงคโปร์ก็เราเคยมาสิงคโปร์แล้วนะครับทุกคน1 ครั้งและครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามาหลายวันเหมือนกันเนาะและครั้งนี้เราก็มาแค่แบบไม่กี่วันแล้วฮะแล้วก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อวานเราไปที่สนามบินตรงน้ำตกที่ผมมาครั้งแรกจำได้เลยว่าตื่นเต้นมากตอนนั้นแล้วก็เป็นการนั่งเครื่องบินข้ามประเทศครั้งแรกมากับอีสแบงกี้ด้วยก็ถือว่าเป็นการแบบรีมายเรียกว่าความทรงจำนะกลับมาลงเครื่องปุ๊บก็ไปเทอร์มินอลนั้นเลยนะฮะก็ไปดูน้ำตกเลยเสร็จปุ๊บก็เอาของมาเก็บที่ห้องอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกินอาหารร้านเดิมเป็นร้านที่เรากินกันทุกวันอยู่ตรงข้ามโรงแรมเก่าของเราเป็นคล้ายๆอาหารจีนนะฮะก็มาสิงคโปร์ในครั้งนี้นะฮะก็เรียกว่ามาทำงานและการมาแบบแป๊บๆก็กลับอะไรเงี้ยก็ตอนนี้เราเป็น1 วันที่เรายังว่างอยู่เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะพาทุกคนไปทำชาเลนจ์ง่ายๆเลยเราจะไปไหนอะเรากำลังจะไปที่มาเลเซียนะครับคือเล่าให้ฟังก่อนว่าสิงคโปร์เนี่ยคือด้วยความที่ใกล้กับมาเลเซียมากๆแล้วเราก็ตอนแรกเรามีแผนว่าจะไปถ่ายเมอร์ไลออนแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคือเมอร์ไลออนปิดถึงวันที่14 ธันวาคลิปนี้ปล่อยอะเมอร์ไลออนน่าจะเปิดแล้วรีโนเวทเสร็จแล้วน่าจะเปิดแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปไหนดีในวันนี้มี1 วันอะไรเงี้ยก็เลยนั่งดูแบบเว็บต่างๆรู้สึกว่ามีคนที่เขาสามารถไปที่มาเลเซียได้ด้วยแล้วเราไม่เคยไปมาเลเซียมาก่อนแล้วก็ไม่เคยแบบข้ามประเทศโดยแบบไปกันเองแบบจริงจังมาก่อนครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่แบบข้ามไปมาเลเซียแล้วก็ไปด้วยกัน2 คนแบบจริงๆข้ามประเทศแบบจริงๆแล้วไม่ใช่ข้ามประเทศแบบจากไทยไปอีกประเทศนึงคือข้ามจากสิงคโปร์ไปมาเลเซียใช่แล้วตอนนี้จะบอกว่าเป็นเวลาเที่ยง27ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปทันไหมจะไปแล้วจะกลับมาได้ไหมงั้นไปกันเลยไหมไปกันเลยครับตอนนี้เราก็เริ่มกระบวนการเลยรีบบอกไปเลยแต่ตอนนี้เป็นไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็คือสิ่งที่ห่วงเลยก็คือว่าถ้าไปแล้วจะกลับมาได้ไหมแล้วไม่ห่วงหรอกถ้ากลับไม่ได้ก็เช่าโรงแรมอยู่นู่นข้ามไปได้ไหมเหรอ10 เว็บบอกอธิบายไม่เหมือนกันเลยซากเว็บก็เลยคิดว่าเราจะเชื่อเว็บไหนได้เพราะฉะนั้นเอาทุกเว็บมาเป็นภาพรวมกันแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ไปตามเราได้ถ้าหลงก็อย่าตามถ้าไม่หลงก็ไปตามตอนแรกเลยก็เถียงกันเลยว่าจะไปยังไงก่อนรถแท็กซี่ไม่ไวก่อนหรอเท่ากันแท็กซี่กับรถไฟฟ้า1 ชั่วโมงครึ่งเท่ากันคือตอนนี้เราพักอยู่ที่ตรงพูแมนซึ่งพูแมนอยู่ค่อนข้างในเมืองแต่ที่เรากำลังจะไปมันอยู่นอกริมเลยมันอยู่คนละโยชน์เลยเพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะไปเจออะไรอีกเผื่อต้องแบบนั่งแท็กซี่ข้ามไปอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราอาจจะตกรถเมล์ก็ต้องเซฟไปก่อนแต่จะบอกว่ารถไฟฟ้าถูกกว่าแท็กซี่เยอะมากคือรถแท็กซี่ที่เนี่ยราคาค่อนข้างสูงเพราะว่าด้วยความที่เขามีรถไฟฟ้ารอบเลยซิตี้ฮอลล์เหรอนี่นะครับคือสถานีซิตี้ฮอลล์นะครับเป็น MRT คือจะบอกว่าบ้านเขาMRT คือมีทั้งเมืองเลยคือไปได้ทุกที่ทุกสายบางทีแบบตึกที่เราอยู่ขึ้นมาแบบเดินไปแค่นิดเดียวก็ถึงแบบ MRT แล้วคือด้วยความที่การเดินทางของเขาสะดวกสบายมากเพราะฉะนั้นใครที่จะไปไหนก็พยายามวางแผนให้ไป MRT จะดีที่สุดแล้วก็ลืมบอกทุกคนไปเลยลืมบอกไปว่าที่เนี่ยรถเมล์รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยสามารถใช้บัตรเครดิตได้เลยนะตอนนี้คือยังไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะต้องไปทางไหนเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านแมปก่อนตอนนี้อยู่ที่ซิตี้ฮอลล์เราต้องไปเมอร์สลิงใช่ไหมใช่เมอร์สลิงอยู่ไหนนี่เมอร์สลิงอยู่นี่เพราะงั้นซิตี้ฮอลล์ต้องนั่งมาโหเธอไกลมากเราต้องนั่งไปสายสีแดง
ตอนนี้นะครับเราลงมาชานชาลาผิดนะครับเราต้องย้ายไปอีกเส้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ได้ถามคนที่นี่แล้วเขาบอกว่าตรงนี้มันจะไปอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องดูดีๆทางนี้ไม่เป็นทางเหมือนอะไร East West Line เราต้องไป North ทุกคนครับตอนนี้เราก็กำลังไปที่มาร์ซิ่งนะฮะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็พอครึ่งชั่วโมงเนี่ยดูจากแมปนะเราต้องเดินอีก2 นาทีนะครับแล้วก็ไปขึ้นรถเมล์ใช้เวลาเดินทางประมาณ26 นาทีนะครับก็จะถึงที่นอนแล้ว1ถึงแล้วจ้าถึงแล้วครับทุกคนมาซิ่งยังไงต่ออัปเดตนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีมาซิ่งนะฮะตอนนี้เราก็เขาบอกว่าให้ออกไปทางออกที่ C ทางออก C นะครับ ตัว C ใช่แล้วก็เดินไปอีก500 เมตรเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเดินทางไหนบ้างทีนี้ต้องทำก็คือเราใช้บัตรเครดิตใบไหนในการติดเข้านะครับก็ต้องใช้ใบเดิมติดออกนะอธิบายแบบกระชับนะครับก็คือนั่งรถ MRT นะครับใต้ดินนะครับมาลงที่สถานีมาสลิงนะครับแล้วก็ออกทางออก C นะครับพอทางออก C ปุ๊บแล้วก็เดินมาเรื่อยๆไม่ต้องขึ้นบันไดเลื่อนนะทุกคนเดินตรงมาเรื่อยๆแล้วก็ข้ามรถไฟปุ๊บแล้วก็ตรงมาที่นั่งรอรถเมล์ตรงนี้นะครับ ขึ้นรถเมล์สาย 160 นะครับ ขึ้นสาย 160 นะครับซึ่งมันก็จะมีหลายสายมากเลยเราต้องคอยสังเกต 160 นะครับโอค ใช้เวลาแค่ 25 นาทีก็ถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามานั่งรอรถเมล์กันครับ ตลกมากยืนอยู่ ยืนอยู่แล้วที่เขาพูดเหมือนจะไป 160 เหมือนกันแล้วหันไปยายแบงค์บอกว่าอ้าวมันคือคนที่เราถามทางตั้งแต่บนรถไฟฟ้านี่ ตั้งแต่สถานีไอเนี้ยซิตี้ฮอลล์แล้วเราก็งงๆใช่ปะแล้วนางก็บอกว่าให้ขึ้นอีกลายหนึ่งแล้วก็มานี่เอ้ามาเหมือนกันเหรอ หันไปยืนอยู่ข้างหลัง สิแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยแบงค์อันนี้ใช่ด้วย จบขึ้นยอแองอแย่งกันละ เอาบัตรออกมานะบัตรอยู่ไหน เจอแล้วจ้าไม่เล่นจบสุดท้ายก็ได้ขึ้น 160 ละเดี๋ยวไปลุ้นกันว่ายังไงกันต่อ ลงสถานีไหนรู้ยัง ลงสถานีบูกิสคือย้อนอยู่งี้เราเล่นถามเธอฉันไม่รู้นี่ฉันรู้แค่160แค่นี้ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาจากรถบัสแล้วนะครับจริงๆง่ายมากเลยคือพอเรานั่ง 160 มาใช่ไหมทุกคนตรงมาเรื่อยๆจนสุดสายของ 160 น่ะทุกคนจะลงจากรถเพื่อที่จะเอาพาสปอร์ตไปเปลี่ยนเราก็ลงตามแล้วก็เดินตามเขาไปเลยแล้วก็ขึ้นไปเหมือนเป็นตม.ข้ามประเทศแค่นั้นเลยง่ายๆเพราะฉะนั้นใครจะมาตามดูในคลิปนี้เลยถูกต้องเป๊ะ ทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะถ่ายไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องข้ามตม.ของที่นี่ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปโผล่อีกทีก็คือฝั่งมาเลเซียเลยอีกทีนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีการง่ายๆสำหรับแบบไม่รู้ว่าเราอ่ะจะไปอยู่ในพาสปอร์ตช่องไหนวิธีการง่ายที่สุดเลยก็คือเห็นคำว่า ALL ไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นอ่ะก็มุ่งเป้าไปที่คำว่า ก่อนแล้วเรา คนเยอะมาก จะไป JB Central เหมือนเดิมนะครับก็ต้องขึ้นอันไหน ง่ายๆอ่ะสั่งอาจจะไม่ต้องจำตัวเลขก็ได้ถ้างงก็คอยสังเกตป้ายคำว่า JB Center Yahoo อะไรเงี้ยสังเกตแค่คำมันว่าอยู่บนรถไหมเพราะว่าบนรถจะมี LED ที่เขียนว่าสถานีเนี้ยเขาจะไปลงที่ไหนเขาก็พยายามสังเกตตัวคำไว้ส่วนลายตรงต่อแถวตรงเนี้ยมันจะมีทั้งหมด3แถวใช่ไหมทุกคนไม่ต้องซีเรียสเรื่องแถวตรงนี้เพราะสุดท้ายอ่ะมาถึงลายข้างหน้าเราก็เลือกได้ว่า
จะไปเส้นไหนเพราะงั้นก็เดินมาตามเขาแล้วก็ต่อแถวไหนที่คิดว่าไวที่สุดแค่นั้นเลย แต่ว่าคนเยอะมาก เยอะมาก ตอนนี้ได้ขึ้นรถแล้วทุกคนก็เรียกว่าคนแน่นมากๆแบบแออัดสุดๆบางคนคือแบบขึ้นไปแล้วนะแต่ว่าไม่สามารถอยู่ข้างในได้ก็ต้องลง ตอนนี้ลงจากรถบัสมาแล้วนะครับ ก็กำลังขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวไปดูกันว่ามันคือเป็นตม.เข้าเมืองหรือเปล่า นี่นะครับทุกคนนี่อันนี้เลย JB Central ไปเลย คือจะบอกว่าตม.ของเขานะครับก็คือก็สุ่มเหมือนเดิม ว่าจะถามหรือไม่ถามอย่างของมอสก็คือผ่านฉลุยไม่ถามอะไรเลย เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามาจากฝั่งสิงคโปร์แต่อย่างของแบงค์เขาก็ถามว่ายูมีแบบ ID ของสิงคโปร์ไหมเราก็แค่หยิบเขาเรียกว่าวีซ่าที่เป็นออนไลน์ให้เขาดูแล้วก็ผ่านเลยไม่มีอะไรสำหรับใครที่แบบคิดว่าเฮ้ยมันจะยากไม่ยากเลยนะคือเราสามารถอธิบายได้ว่าแบบเรามาเที่ยวแบบมานอนมาเที่ยวแล้วเราจริงแล้วอยู่ที่สิงคโปร์อะไรเงี้ยบอกได้จริงเขาแบบไม่ได้อะไรเลย เขาต้อนรับมาก ใช่เขาต้อนรับมาก ก่อนที่จะออกจากประเทศเขาเนี่ยก็เรียกว่าก็ต้องมาแลกเงินก่อนนะครับทุกคนเป็นแบบเงินสดอะไร ก่อนที่จะเข้าประเทศ ก่อนที่จะเข้าก็ผิด มาเฉลยเวลาข้ามเขาเรียกว่าจากสิงคโปร์มาที่ตม.ฝั่งมาเลเซียนะครับก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีแบบรถติดนะเพราะฉะนั้นใครมาช่วงรถไม่ติดโชคดีก็อาจจะได้แค่10นาทีถึง15นาทีอาจจะไวกว่านั้น โอเคครับทุกคนเราตกลงกันไปแล้วว่ามาประเทศมาเลเซียทั้งทีเนี่ยเราจะมาดูเฉยๆมันจะเดินวอล์กธรรมดาเฉยๆมันจะธรรมดาเกินไปไงฮะ เราจะ ไปหาของกินโลคอลที่นี่ ครับ อย่างที่ไทยกินส้มตำต้มยำกุ้งผัดไทยอะไรเงี้ยอย่างที่นี่เขากินอะไรผมพูดตรงว่าไม่รู้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเสิร์ชดูเลย อีกหนึ่งอย่างที่นี่คือแบบพวกแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นไม่ได้มาเซเว่นมีไหมแล้วมีขายอะไรบ้างข้างในมีของไทยหรือเปล่ามาหาดูกันอะไรเงี้ยครับ กินน้ำอะไรดี เฮ้ยเธอช่วยขอน้ มาถึงนี่ทีต้องเป็นน้ำแปลกๆกว่าน้ำที่บ้านเราไม่มี ำอันนั้นไหม มีข้าวแกงน้อยด้วยอะ โอ้ย มีข้าวแกงน้อยด้วยเอาไปเลยหนึ่ง อุ้ยมีอะไรเนี่ย ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งว่ะซีฟู้ดว่ะเอาไหม ออริจินอลพอ เอาอันนี้อยากกินอ่ะเอาอันนี้ด้วย โอเคครับทุกคนก็เอาพูดตรงว่าพอเข้ามาเนี่ยมันร้านมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะแล้วโปรดักต์มันก็จะมีแต่โปรดักต์แบบของบ้านเขาอะไรเงี้ยก็มีหนึ่งอย่างละคือเท่าแก่น้อยนะฮะที่เป็นโปรดักต์ที่ของไทยเราเลยก็ไปดูร้านอื่นกันว่าจะมีโปรดักต์ไทยอะไรบ้างแล้วก็แบบจะมีอะไรมากมายน่าสนใจแค่ไหนนะฮะอะไรเห็นจะพูดไปเรื่อยเหรอ พูดไปเรื่อย แล้วชอบหมั่นไส้พูดไปเรื่อยนะ เห็นไหม ทุก ล่ะ คนมาละร้านแรกเป็นร้านอาหารแบบข้างทางเลยแต่ดูแบบถ้าอยู่ที่ไทยก็น่าจะแพงอยู่ร้านนี้นี่เลยจ้าก็พูดตามตรงว่าไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าเขาแบบเขาไม่ค่อยเข้าใจเราก็ ไม่รู้ เข้ามานั่งข้างในร้านแล้วก็มาลุ้นว่าจะมีเมนูอะไรบ้างเรือคนทั้งร้านตอนนี้มองเรา เพราะเราถือกล้อง ทุกคนอาจจะตกใจ โอเคเดี๋ยวไปสั่งอาหารดูนะครับว่ามีของกินหรือเปล่า ดูแบบน่าจะมีอาหารเยอะอยู่นะแกงกะหรี่แบบเครื่องเทศเยอะเลยนะฮะไปดูกัน go ring go ring อารัม thank you อันนี้ชื่อเมนูว่าก๋วยเตี๋ยว go ring อายำก็คือคล้ายๆกับผัดไทยบ้านเรา แต่ว่าก็จะมีความพิเศษ แล้วก็การปรุงแล้วก็การผสมของที่นี่ก็จะแตกต่างกันตรงนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูรสชาติเป็นยังไงเริ่มซึ่งราคาไม่รู้เดี๋ยวรอเช็คบิล ชิมสิอุ้ยมีซอสพริกอ่ะเดี๋ยวเธอชิมออริจินอลก่อนเป็นไง คล้ายๆผัดไทยบ้านเราเลยแต่ว่าให้เราพริกมาด้วย แต่เส้นของเขานุ่มมากแล้วก็รสชาติจะมีความแบบจัดจ้านจะเผ็ดแต่จริงๆสั่งได้นะเผ็ดหรือไม่เผ็ดอ่ะอันนี้แบบใส่ซอสพริกอร่อย จึงมา อร่อยเลยอันนี้ให้มากอันนี้ให้10 เต็ม 10 เต็มเลยเหรอ อันนี้ให้10 เต็ม ชิมบ้าง จะเผ็ดมาก ชิมบ้างสิ
ผ็ดอ่ะใส่ซอสพริกอร่อยนะเผ็ดรสชาติคล้ายผัดไทยแต่มีความแตกต่างออกไปไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันอาจจะเพราะซอสพริกหรอความเผ็ดหรือว่าวัตถุดิบที่เขาใช้แตกต่างออกไปในเวอร์ชันที่แบบอีกอย่างหนึ่งเหมือนผัดเปรี้ยวหวานปะคล้ายๆไม่รู้ว่าเป็นรสชาติแบบคล้ายๆแต่ไม่ใช่อ่ะอร่อยอร่อยมากมากิน 10 เต็ม 10 มา มา กิน ต่อไปว่าเมนูที่เรากำลังหาจะเจอไหมและจะอร่อยหรือเปล่าไป เจอเซเว่นอีกแล้วอีกร้านหนึ่งอยู่ในห้างเลย แรงมาก แรงมาก นี่แบบ ทอดกันน้อยมาอีกแล้ว สังเกตปะว่ามีรสต้มยำเยอะมากเลยอะ ทำไม แสดงว่าคนที่นี่น่าจะชอบข้าวแกงน้อยรสต้มยำแน่เลยอะ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย รสต้มยำว้าวอ่ะตอนแรกเราจะดูกันแค่เซเว่นเนาะว่าแบบมีอะไรน่าสนใจ กลายเป็นว่าทุกอะไรนะทุกมินิมาร์ทอะมีข้าวแกงน้อยหมด ต่อให้เป็นแบบเซเว่นหรือมินิมาร์ทของที่นี่หรือเป็นร้านแบบทั่วไปอะไรเงี้ยก็มีแต่เท่าแก่นน้อยแปลว่าเท่าแก่นน้อยที่นี่คือติดตลาด คือแมสแล้ว ใช่ ทีเนี้ยไปไหนดีอะเดินไปตรงนี้ก็สุดแล้วอะ ไปดูดิว่าตอนนี้มีอะไรกินแถลงการเปลี่ยนตอนนี้จะไปเลโก้แลนด์กันแล้วจ้ะ คือเปลี่ยนใจง่ายเกิน เปลี่ยนแล้วจะไปเลโก้แลนด์ค่าโดยสารก็ประมาณ27นะลิงกิตก็ตอนนี้เรียกแก๊ปอยู่อีกอึดใจเดียวเขาบอกงี้ ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่ที่เลโก้แลนด์ เลโก้แลนด์ มาเลเซีย ใช้เวลาเดินทางจากที่ไหนยะฮูเหรอ ตรงนั้นที่เราอยู่อะฮะมาประมาณ20นาทีก็ถึงเรียกแก๊ปมาประมาณ27ลิงกิต 200 กว่าบาท 200 กว่าบาทนะครับก็มาถึงตรงนี้เนี่ยก็ทางเข้าเหมือนสวนสยามเลยเส้นทางเล็กๆน่ารักเข้ามาข้างในแต่เราไม่แน่ใจว่ามันจะปิดกี่โมงเพราะว่า 6 โมง พี่6 โมงใช่ไหมใกล้ปิดแล้วแล้วก็ฝนจะตกด้วย ถ้าจะเล่นตรงเนี้ยถือว่ายังไม่คุ้มเรามาดูลาดราวให้ทุกคนก่อน คุณจะมาถ่ายรูปให้ได้เยอะที่สุด มาถ่ายรูปข้างหน้า เช็คอินว่าเฮ้ยมาแล้ว คือแนะนำทุกคนนะครับที่จะมาถ้าเลโก้เนี่ยพูดเลยว่ามาเช้าแล้วซื้อตั๋วเหมาจะมีสวนน้ำมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีอะไรนะปาดูบาเขาเรียกว่าอะไร Aquarium อควาเรียมแล้วก็ตรงเลโก้แลนด์ตรงนั้นด้วย อุ้ยกินข้าวอควาเรียมได้เลย ไหน นี่ไงในรูป จบไปกินข้าวใต้อควาเรียมด้วยมาเช้าซื้อตั๋วแบบเหมาแล้วก็มาเล่นทีเดียวเลย อ๋อ คุ้ม อันนี้ก็ต้องซื้อตั๋วเข้า ใช่ เข้าไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดกันนะครับ ใช่ เรามีเหตุผลที่ตะกี้ที่เลโก้แลนด์ที่เราไม่เข้านะครับหนึ่งเลยคือตอนนี้มันเย็นมากแล้วมันใกล้เวลาจะปิดแล้ว เหลือ มัน 20 นาทีอ่ะ ใช่เหลือเวลาอีก ปิด ไม่ 6 โมงเราก็เลยแบบจะมีเวลาน้อยใช่ปะ ใช่มีเวลาน้อยมากแล้วมันไม่คุ้มค่าเข้าค่อนข้างจะสูงนิดนึงเนาะ ใช่ เรารู้สึกว่าค่าเข้าเนี่ยมันไม่ได้แพงมากหรอกถ้ามาเที่ยวทั้งวันถ้ามาเล่นทั้งวันคือมันราคาทั่วไปแหละแต่ว่าถ้าตอนนี้เราเข้าไปคือมันจะสูงมากเพราะเรามีเวลาน้อยเราก็เลยคิดว่าเราไม่ได้เข้านะครับมาแบบไปมาดูลาดราวก่อนเผื่อครั้งหน้าได้มาก็อาจจะมาแวะเล่นตรงนี้นะครับแล้วก็เลยออกมาถ่ายรูปแชะ ถ้าฝั่งสวนสนุกประมาณเท่าไหร่นะเธอ ประมาณ 3,000 3,000 ประมาณ 2-3,000นี่แหละฮะแล้วก็เหลือถ้าเป็น ตอนแรก aquarium ก็คิดว่าเฮ้ยหรือจะอควาเรียมเนาะเพราะมันเล็ก ก็แพงก็1,000 กว่าบาทอยู่ดี 1,500 ใช่ก็เลยพักไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยว
ดี๋ยวไปวัดกันดีกว่าอะไรเงี้ยวัดก็คือใกล้ยะโฮเลยใกล้มากแค่900 เมตรเองเราก็เลยนั่งรถไปที่ยะโฮนะครับกินอะไรอ่ะ เอาแค่น้อยที่เธอซื้อมาไง เห็นไหมล่ะ ต้มยำกุ้งปิดจ้า ทุกคนปิดคือไม่ได้ปิดอย่างเดียวนะ คือปรับปรุงจัดใหม่ทั้งหมด ก็ว่าอยู่ทำไมเนาะเอาไงดีอะอุ้ยอีกแล้วอ่ะ โอ๊ยโอ้ my god เท่าแก่น้อยอ่ะโอ้ my god ตะกี้คือแบบอยู่รอดมาเท่าแก่ร้อยเลยเนี่ยที่บนรถอ่ะ อุ้ยมีทุเรียนด้วยอ่ะเธอ มีน้ำมะขามด้วยนะ อยากลองกินทุเรียนอยากรู้รสชาติจะเป็นยังไงอ่ะ โอ้ อุ้ยน่ากลัวมากปกติกินเป็นลูกไม่เคยกินเป็นน้ำเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเลยนะครับ น้ำทุเรียนรสชาติจะเป็นยังไงอ่ะทุเรียนซุป เล่นเก่งน่าละเล่นเก่งฮะ กินไม่เล่นละวายกินเริ่มจากใจคนรักทุเรียน ไม่ใช่ทุเรียน ไม่ใช่ทุเรียนน้อยหนาแน่เลยว่ะ ก็มันเขียนดูเรียนบาเลนดา ไม่แย่นะรสชาติโอเค ไม่แย่อะ แต่มันไม่ใช่กินทุเรียนมันคือนี่มันคือน้อยหนาจริง หรอแล้วไม่ ใช่ เขียนว่าดูเรียนอะดูเรียน ใช่ก็น้อยหนาเขียนอย่างนี้แหละ หรอ ใช่มันเป็นน้อยหนาอ่ะน้อยหนาจริง งั้นเสิร์ชเลย เพื่อที่จะได้รู้ เข้าใจผิ ต ด รง เหรอ กันว่าเราเข้าใจผิดหรือเปล่า ว่ามันคืออะไร เขียนว่าดูเรียนเบลนดาเธอต้องเขียนอันนี้สิดูเรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษตอนดูเรียน R I A N แล้วก็ B E L A N D A ทุเรียนเบลันดาเห็นไหมล่ะ ๆทำไมอ่ะตอนนี้พวกเรากำลังเดินนะครับทุกคนกลับไปที่ JB Central เพราะว่าฝนตกแล้ว แล้วมั่นใจว่าจะแรงด้วยต่อไปนะดูดิ สรุปจะบอกว่าทริปนี้บูดมาก ใช่ คือแบบไปเลโก้ปุ๊บก็จะปิด แล้วก็พอมาที่วัดก็ปิดสับปรับปรุงอะไร คือเป็นทริปที่บูดสุดๆ ก็เลยคุยกันว่าแบบไปขอพรมาละ ขอให้มีโอกาสได้มาแฟนมิทติ้งที่นี่ แล้วก็ขอให้ได้มาเที่ยวเลโก้แลนด์อีกครั้ง แบบจึ้งๆ ขอให้ได้มาเที่ยวสถานที่ที่จึ้งๆ ที่มาเลเซีย เมื่อกี้ขอพรไปแล้ว ก็ขอให้พรสมหวัง แล้วก็มีโอกาสได้มาเจอแฟนๆ แล้วมาแฟนมิทติ้งที่นี่ ทริปนี้ถือว่า ฮัลโหล คลิปนี้ก็ถือว่ามาแบบไม่ได้มาแล้วกัน ถือว่ายังไม่ถึง อาจจะเป็นคลิปที่จะมาบอกสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวมาเลเซีย แล้วก็มาที่สิงคโปร์ก่อนแล้วแวะมานี่อะไรเงี้ย ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใครที่อยากมาตามก็สามารถมาทำตามเราได้ แต่เราสองคนถือว่ายังมาไม่ถึงนะ เดี๋ยวรอทริปหน้า เดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยวกลับมาใหม่แบบถึง ครับ ตอนนี้ก็เดินไปที่อเวนิวตรงที่มันเป็นตมนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ JB Central กับทุกคนกลับไป ใช่ ไป ไป ก็จะกลับกันแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในห้างอะไรเงี้ยอุ๊ยอันนี้ร้านของกิน อุ้ยมีมากน้อยอีกแล้ว เนี่ยเราอยู่กลางห้างเลยทุกคนเดินมาเป็นคือเนี่ยป๊อปอัพขึ้นมาอย่างเงี้ย ต้มยำกุ้งคือต้องดังมากนะ
คือต้มยำกุ้งอ่ะเห็นทุกช็อปเลยต้องมีแสดงว่าที่เนี่ยนอกจากเขาจะชอบกินสาหร่ายข้าวเกรี๊ยวแล้วอ่ะเขายังชอบกินรสต้มยำกุ้งด้วยแสดงว่าเขาต้องชอบคนไทยแน่เลยอ่ะแบบกินต้มยำกุ้งคือเดินอยู่ในร้านใช่ป่ะเราบอกอุ้ยร้านขายของฝากไม่น่ามีปรากฏว่าเฮ้ยเกินไปป่ะคือจุกๆแน่นๆเลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยรสที่ฉันชอบที่สุด อุ้ย แม่จำได้ปะที่ฉันชอบที่สุด จำได้ ปลาหมึกอันนี้อร่อยมาก เฮ้ยเอาจริงๆตอนแรกอ่ะคือเดินเข้าไปใช่ป่ะแล้วก็คุยกันว่าอ๋อร้านขายของฝากไม่น่ามีแน่เลยอ่ะเธอเพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นฟิลแบบเป็นแบบของที่แบบมีความโลโก้แล้วร้านอะโลโก้มากนะอันนี้ไม่ใช่ร้านแบบเป็นมาร์ทแบบเป็นเหมือนแบบแฟมิลี่มาร์ทแบบ อ่ะเนี่ย เป็นร้านโลโก้ขายอะไรอย่างเงี้ยคือมีอ่ะ เนี่ย เฮ้ยคือแมสเกิน เนี่ย คือขายอะไรฟิลนี้ใช่ป่ะแมสเกินอ่ะ จึง ไม่เล่นนะจ๊ะคือแมสจริง อุ้ยร้านนี้ก็มีนี่อุ้ยนี่ร้านนี้ก็มีนะครับทุกคน คือที่นี่มีแต่เท่าแก่น้อยไปหมดเลยนี่คือตอนไปไม่ยากเลยตอนกลับยากมาก ก็ตอนนี้นะครับเราก็นั่งรถบัสนะครับจากสถานีที่มาเลเซียมาที่ตมที่นี่แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือนั่งเลยสายนะครับเลยป้ายจริงๆต้องลงที่มาสลิงแต่ว่าเรานั่งเลยมาที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เป็นแบบที่ไหนก็ไม่รู้เราก็เลยต้องนั่งแกร็บนะครับก็คือใช้เงินแก้ปัญหาเลยตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ห้องแล้ว ถึงห้องเรียบร้อย เราจะมาเล่าชะตากรรมที่ผ่านมาทั้งหมดจริงๆ ใช่ พูดตรงนะว่าการที่เราจะข้ามมาเลเซียไปเนี่ยง่ายมาก ง่ายมากจริงๆ เหมือนแค่เดินผ่านไปแล้วก็ปั๊มตาแล้วก็ผ่าน แต่ตอนกลับยากมาก ยากมากตรงไหนหนึ่งเลยนะครับ คนที่เขาเรียกว่าออกจากสิงคโปร์ไปเนี่ยเวลาจะเข้ามาต้องทำวีซ่าออนไลน์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเสียเวลาตรงนั้นแล้วเราไม่รู้ เราก็เลยไปแบบเข้าเครื่องอัตโนมัติเหมือนเดิมปึ้งไม่ผ่านทำไมไม่ผ่านออกมาเปลี่ยนที่ใหม่ไม่ผ่านอีกทำไมวะ เริ่มจากว่าไปต่อแถวผิด ใช่ ไปต่อแถวผิดเขาก็เขียนว่า all passport ก็จริง วง แต่ เล็บ ว่าเขาดันเขียนวงเล็บว่าเป็นสิงคโปร์เลียนเอ้าไม่รู้ไม่เห็นคำว่าสิงคโปร์เราก็เลยไปต่อแถวใหม่เป็น all passport อีก ใช่ ก็ไม่ได้อีกเขาก็บอกให้ไปที่เคาน์เตอร์อะไรเงี้ยเราก็เลยไปที่เคาน์เตอร์พอเคาน์เตอร์เสร็จเขาก็เหมือนแบบสแกนเสร็จเขาก็บอกว่าขอดูการ์ด ID ที่แบบของสิงคโปร์เราก็เอาให้เขาดูเขาบอกว่าอันนี้คุณอยู่สิงคโปร์หรอบอกใช่อยู่สิงคโปร์ผมมาเที่ยวแค่3ชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าคุณอ่ะต้องไปทำวีซ่าใหม่เพราะว่าอันนี้มันคือการเข้าอีกครั้ง ใช่แล้วไอ้วงเล็บนะทำเมื่อวานใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าทำเมื่อวานอ่ะไม่ได้ต้องทำวันนี้เท่านั้น ใช่ต้องทำวันนี้ สมมุติว่า แปลว่า ถ้า ถ้า เรา เราอ่ะมาเที่ยววันแรก ใช่แล้วไปเลย ก็ได้ ยั เลย ได้อยู่ ใช่ก็ถือว่าเป็นความรู้อีกเรื่องหนึงก็คือใครที่แบบอยากเดินทางออกไปมาเลเซียขาเข้าอ่ะคือต้องทำ ต้องทำวีซ่า วีซ่า สิงคโปร์ออนไลน์มาก่อน หรือจะทำที่มาเลเซียเลยแล้วก็พอมาอันเนี้ยก็เข้าเครื่องอัตโนมัติได้เลย ใช่ ที่เป็นเอาพาสปอร์ตก็เข้าได้เลย เพราะจริงๆมันแค่กรอกว่าเราอ่ะเข้าสิงคโปร์วันไหนออกวันไหนอะไรเงี้ย ใช่ เพราะฉะนั้นอ่ะทำออนไลน์ได้เลย ใช่ เรามันไม่รู้ไง แล้วก็เสียเวลานานมาก เสียเวลานาน แล้วตอนที่เรามาคือเป็นช่วงที่เขาเลิกงานพอดีคนแบบหลายร้อยมาก ใช่คนเยอะมาก มันกองกันแบบโอ้โห มันที่จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้ เพราะว่าช่วงตมอ่ะเป็นความรู้ทุกคนคือตมทุกที่ทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ให้เราถ่าย ใช่ ไม่ให้เราถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีโอกาสได้ถ่ายอธิบาย เราก็จะมาอธิบายรวบๆตรงนี้ ใช่ อีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆอ่ะตมน่ารักนะ ใช่ ตมสิงคโปร์น่ารักมาก สุด เขาแบบเขาไม่ได้ดุแบบ ๆ ว่า เขาช่วยไม่เขาช่วยเขาบอกว่า เขาช่วยไม่คืออะไร เขาช่วยเราด้วยซ้ำแบบว่าใช่ ถ้ายูแบบทำวีซ่าออนไลน์เนี่ยยูไปช่องอัตโนมัติเลยนะ ใช่ มันง่ายอะไร เขา เงี้ย น่าอธิบายให้แบงค์ฟังเพราะเขาเห็นว่าเราอ่ะแบบไม่ได้สักทีเขาคงเอ็นดูอะไรเงี้ยแล้วก็เขาพยายามช่วยเรารอบนึงแบบพยายามคีย์อะไรของเขาไม่รู้ว่าบอกไม่เป็นไรโอเค it's okay แล้วก็คีย์แล้วเราก็บอก oh I'm sorry cannot แบบน่ารักมากแล้วก็โอเคพอเขาน่ารักกับเรารู้สึกว่าอุ๊ย
ประเทศมันเป็นหน้าเที่ยวไปเลยอะ ใช่เราเสียเวลากรอกไอ้นั่นใหม่อ่ะอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะทำต่อแถวรวมไปแล้วเกือบ2 ชั่วโมงนะอ่ะเสร็จสับปุ๊บก็ผ่านเข้ามาได้ไปขึ้นรถบัสก็คือรถบัสทีเนี้ยทุกคนออกจากตม.มันจะมีลงบันไดเลื่อนลงขึ้นบนอยู่ตรงไม่ต้องลงไปไหนเลยก็คือเป็นทางตรงไปมองหน้ากันแล้วเอาไงดีจะตรงไปหรือจะลงแล้วป้ายมันเขียนว่าอะไรนะฟังนะป้ายไม่มีเขียนอะไรเลยป้ายคือเป็นที่ที่เราไม่รู้จักแล้วป้ายที่มันชี้ออกไปไม่ใช่ที่ที่เราจะไปที่เราไปเอ้าไปไหนวะไม่ใช่ที่ที่เราจะไปเลยเว้ยแล้วแบบเอ้าต้องไปไหนอ่ะแล้วเราก็ไปยืนงงกันอยู่แล้วก็แบบอันนั้นคือดีพาร์ตเมนต์นะเอ๊ะอันนี้คือบัสอันนั้นก็บัสเราต้องไปไหนอ่ะแล้วมีผู้หญิงคนนึงเสื้อสีน้ำเงินน่ารักมากเขาก็เลยบอกว่าอะไรป่ะบอกว่าเขาถามว่าคุณจะไปไหนเราบอกว่าบัสเราบอกว่าไปบัสแล้วเราบอกว่าแบบอัพไซด์โกดาวโกดาวใช่ครับบนโกดาวจบตัดเขาก็บอกว่าโกดาวอะไรเงี้ยแล้วพอเราลงไปปุ๊บมันก็เขียนเลยว่ารถเมล์เลขนี้ต้องเดินเสร็จลงไปปุ๊บนะตมอสบอกเฮ้ยเธอต้องจ่ายแบบ VIP แน่เลยมีแต่รถ VIP คือเข้าใจคนมันไอ้นี่ปะคนมันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะฉันบอกว่ามันแพนิคไปแล้วอ่ะเฮ้ยแบงค์รถมันจะหมดแล้วอ่ะบอกงี้เฮ้ยรถมันจะหมดแล้วเพราะว่าลงไปปุ๊บใช่ปะมันมีอยู่3 คันตรงหน้าแล้วมันเป็นแบบรถ VIP หมดเลยไม่ใช่รถประจำทางใช่เสร็จปุ๊บเราก็หันไปมองป้ายว่า160 950อะไรเงี้ยคือเดินซ้ายไปไม่ได้ตรงไปคือเอาง่ายๆสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะต้องมีเลยคือการชั่งสังเกตทุกคนพลาดแค่ป้ายเดียวคือพลาดเลยนะสมมติเราจำได้แล้วว่า160เนี่ยคือป้ายของเราเพราะฉะนั้นเราต้องคอยมองป้าย160และอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรมีเลยคือการชั่งถามอย่าไม่รู้แล้วทำเป็นหลงไปเรื่อยคือถามเลยถ้าไม่รู้แล้วถามตม.ทุกคนน่ารักผู้คนทุกคนน่ารักโชคดีเราอ่ะเขามาเดินมาบอกเราว่าให้โกดาวเราเลยลงไปข้างล่างพอขึ้นรถบัสเสร็จปุ๊บโชคดีไปนั่งเพราะอะไรรู้ไหมขามานั่งหันหลังเมารถก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปนั่งหันหน้าไปเรื่อยๆก็นั่งไปเรื่อยๆก็คุยกันอุ๊ยเธอสนุกเนาะโชคดีจังเลยนู่นนี่นั่นคุยกันอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆคือเราจำได้ว่าตอนที่เรานั่งไปเรานั่งไปได้ไม่นานเรานั่งไปแค่5 นาที2 ป้าย 3 ป้ายเองอะไรเงี้ยใช่มันเร็วอ่ะผิดหว่าเลยป้ายไม่เพราะอะไรรู้ไหมพอแบงค์ขึ้นมาปุ๊บเห็นคำว่าบูธแลนด์เราจำได้ว่าบูธแลนด์เสร็จแล้วมาสลิงจำได้เลยว่ามาสลิงอ่ะคือทีหลังบูธแลนด์พอขึ้นไปปุ๊บเห็นบูธแลนด์แล้วโอเคสบายใจอันต่อไปแต่ไม่เห็นจอดมาสลิงไม่เห็นจอดอันนี้เลยไม่ใช่คำว่าไม่ได้จอดมาสลิงนะไม่มีป้ายคำว่ามาสลิงแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ชื่อเมืองอะไรงงมากเหมือนเขาจอดแค่บูธแลนด์อย่างเดียวแล้วเขาก็เลยมาเลยมั้งอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยและอันนี้คือนั่ง160นะคันเราเลยคันเดียวกันเลยแล้วมันไม่เจอมาสลิงคือไม่มีอ่ะ แล้วนั่งไปเรื่อยๆปุ๊บนี่ก็บอกมอสฉันมีความรู้สึกว่ามันจะต้องถึงแล้วมันเป็นเมืองอะไรไม่รู้งงชื่องงไม่ใช่ชื่อที่เรารู้จักแล้วอ่ะหมอบอกว่าไม่เป็นไรนั่งไปก่อนอาจจะยังไม่ถึงแล้วมีการบอกว่านี่ไงที่เรานั่งคือมัวไปหมดคือว่าทางแยกทุกที่สิงคโปร์คือมันรวยกันไปหมดสิงคโปร์อ่ะทุกแยกทุกที่เหมือนกันจริงแต่ว่าเหมือนกันจริงคือเหมือนกันมากเสร็จปุ๊บก็นั่งไปเรื่อยๆแล้วบอกเธอเราลงกันเถอะสุดท้ายก็ลงแล้วก็ลงจากรถพอลงจากรถเสร็จปุ๊บอะก็เลยคุยกันว่าเอาไงดีอะเราต้องหา MRT ซึ่งมันไกลมาก MRT มันไกลจากแยกตรงนั้นมากเลยมันคือสิ่งที่มันคือทางที่รถแบบรถเมล์เขาไปแล้วก็รถประจำทางรถแบบรถส่วนตัวไปอะจะขึ้นทางด่วนอะแล้วมันไปไม่ได้เว้ยแล้วคิดว่ายังไงดีวะแบงค์ปักดูซิมาสลิงอะไรเนี่ยอยู่ทางไหนไกลมากประมาณ 3-4 โลอยู่ข้างหลังไกลมากเลยมาละบูธแลนด์เราอยู่ข้างหลังหมดก็เลยลองปักที่พักของเราพูแมนมันใกล้เว้ยเราอยู่พูแมนแล้วไม่ได้ไกลมากเอาไงดีมันใกล้ขึ้นแล้วแบบจ่ายค่าแท็กซี่ก็ประมาณแบบ20 เหรียญ25 เหรียญประมาณนี้25 เหรียญเสร็จปุ๊บเราก็คุยว่าหรือเราจะลองรถบัสแมทให้มันถึงจอดหน้าโรงแรมเลยแบบช่ำๆบูดไม่มีรถเมล์เลื่อนมาเลยดิใช่ก็เลยสุดท้ายก็นั่งแกร็บกันทุกคนมาถึงโรงแรมเลยแล้วแกร็บเลยแล้วโรงแรมอีกปากถูกแล้วนะไม่แต่เขาจะได้อุบิเหตุแหละแต่ว่าก็โดนไปทั้งหมดประมาณ700 กว่าบาทก็28 เหรียญ26 เหรียญประมาณเนี้ยไม่รู้ว่ามันรวมเป็นเงินไทยประมาณ700 กว่าบาท730ก็เลยคิดว่าถ้าใครที่แบบ
เขาเรียกว่าอยากจะประหยัดอะต้องแพลนดีๆแล้วก็ต้องคอยสังเกตป้ายคอยถามคอยดูว่ารถคันนี้มันไปลงเส้นไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะอย่าคิดว่า160จะต้องลงที่เดิมที่เราคิดเสมอไปไม่เสมอไปเพราะว่ามันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องคอยดูดีๆนะครับแต่ว่า160น่ะทุกคนไปตามได้คือมันไปที่JB Center จริงแต่ว่าขากลับอ่ะคือแนะนำว่าให้ดูชื่อป้ายดีๆหรือถ้าดูแล้วไม่รู้ไม่เข้าใจถามเลยทุกคนพร้อมตอบเสมอเลยเราลิสต์ไว้เลยว่าชื่อไหนที่มีรถไฟฟ้าบ้างอย่างวูดแลนด์อย่างมาสลิงอะไรอย่างเนี้ยที่มีที่ไหนมันมีรถไฟฟ้าบ้างก็ลิสต์ไว้ถ้ามีชื่อนั้นก็ลงตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ลงตรงที่เราเคยลงไว้แต่ก่อนแต่ว่าเราต้องลงตรงที่มันมีรถไฟฟ้าเพราะรถไฟฟ้ามันเชื่อมกันทั้งเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอเลยป้ายมาแล้วเราก็คำนวณดูนะแล้วก็ปรึกษากันคำนวณดูกันว่าถ้าเราแบบย้อนนั่งรถเมย์ย้อนกลับไปเนี่ยเราไปนั่งรถไฟฟ้าจะคุ้มไหมซึ่งนั่งรถไฟฟ้า1 ชั่วโมงนะแอบนานมากเหมือนกันนานเพราะมันน่าจะอ้อมแหละใช่แต่ถ้านั่งแกร็บก็คือแบบ20 นาทีไปปลาย30 นาทีเราก็ใช้เงินแก้ปัญหาเลยใช่แล้วก็เลยนั่งแกร็บครับทุกคนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เขาเรียกว่าก็ต้องใช้ทักษะเยอะเหมือนพอสมควรใครที่แบบไปครั้งแรกอ่ะต้องดูดีๆจริงๆนะทุกคนกลัวหลงมากเลยอ่ะแต่ว่าด้วยความที่เราไปมาหลายประเทศแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างจะแบบทนน้ำทนฝนอยู่เหมือนกันแล้วรู้สึกว่าถ้าหลงแค่ไหนเราก็อยากเอาชีวิตรอดได้ใช่ก็เลยไม่ได้มีความกลัวนะแต่แค่แบบสนุกดีที่มันต้องเจออะไรที่เราไม่คาดฝันอะไรเงี้ยอย่างที่ตมก็1ไม่คาดฝันรถหลงอีกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกดีหวังว่าถ้าทุกคนเกิดอะไรแบบเนี้ยอย่าตกใจทุกคนแบบตั้งสติแล้วก็คิดว่าแบบมันก็มีทางไปได้แหละสิงคโปร์แบบไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยก็จนมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้สุขไหมจอยแต่พุ่งตรงไม่ค่อยจอยทำไม1เลยคือเลโก้ใกล้ปิดเลโก้แลนด์ใกล้ปิด2คือวัดซ่อมบำรุงเฮ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะคือไปแค่ไปเห็นแล้วก็กลับจริงๆอาหารขึ้นชื่อ10 อย่างได้กินอย่างเดียวแค่นี้รู้สึกเลยว่ามาเลเซียเนี่ยต้องไปอีกครั้งรู้เลยว่าทริปเนี้ยมันไม่ได้ไปมาเลเซียอันนี้เหมือน how to ไปมาเลเซียจากสิงคโปร์แค่นั้นเหมือนแค่มาอธิบายว่าสิงคโปร์ไปมาเลเซียไปยังไงไปเจออะไรแต่ถามว่าจอยไหมอ่ะฉันว่าต้องมีอีกรอบก็สาวแกก็อยากไปอีกรอบหนึ่งเนาะจริงๆสำหรับฉันก็ต้องไปอีกรอบหนึ่งเหมือนกันรู้สึกว่ามันยังไม่จุใจแต่ถามว่าจอยไหมมันเป็นการเดินทางและการสำหรับการเดินทางเนาะเป็นการเดินทางครั้งแรกๆเลยที่เราไปด้วยกันแค่2 คนแล้วเรารู้สึกว่ามันได้เจอปัญหาดีสนุกดี enjoy สำหรับการเดินทางแล้วเรารู้สึกว่าจอยแต่ว่าถ้าการเที่ยวในมาเลเซียเนี่ยเราว่าต้องไปใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วต้องไปแบบใช้เวลาก็คือเหมือนฉันไม่เหมือนฉันจอยเธอพูดทุกอย่างเหมือนฉันเลยฉันจอยแต่แค่อยากไปอีกรอบหนึ่งเข้าใจได้ยังไงต่อดีเดี๋ยวนะก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้พักผ่อนนะได้แอบยมเรื่องที่ว้าวคือเท่าแก่น้อยเนาะจริงอยู่ไหนอยู่นู่นไม่เป็นไรโอ้ยขันตามาแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก็เจอเท่าแก่น้อยเยอะมากใครที่แบบผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมไปแวะอุดหนุนเท่าแก่น้อยที่มาเลเซียด้วยนะทุกคนเขาก็เวอร์ไวอยู่นะเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกดีนะครับใครที่อยากจะไปมาเลเซียก็สามารถดูตามพวกเราได้เลยแล้วก็อะไรที่มันผิดพลาดก็อย่าทำตามนะครับแล้วก็กรุณาจดไปด้วยอะไรที่มันต้องทำหรืออะไรที่มันแบบต้องระวังอะไรเงี้ยฮะก็พวกเราก็เป็นเคสเขาเรียกว่าเคสสตั๊ดดี้ให้ทุกคนแล้วนะฮะถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆก็ปิดจบไปแล้วนะครับสำหรับทริปสิงคโปร์มาเลเซียใน1 วันนะครับใช่จบไปได้ดีแล้วกันเป็นสำหรับทริปสิงคโปร์มาเลเซียนะครับโดยใช้เวลาแค่1 วันนะลืมบอกจบยังไอ้นี้จบยังไม่จบมินิมาร์ททุกมินิมาร์ทมีเท่าแก่น้อยเขาต้องย้ำเยอะๆเขาจะได้เห็นเขาจะได้อะไรเดี๋ยวตอนจริงแฟนคลับทุกคนตอนเราพูดคำว่าเท่าแก่น้อยให้แคปนะเราแท็กเท่าแก่น้อยไปจริงทุกร้านที่มาเลเซียเกือบทุกร้านละกันร้านโลโก้ร้านทางการต่างๆนะร้านดังร้านไม่ดังเนาะทุกร้านเกือบทุกร้านมีเท่าแก่น้อย
จริง และ วงเล็บด้วยว่ารสต้มยำกุ้ง แล้วหลายๆร้านนะครับมีเขาเรียกว่ามีหลายๆแบบเลยมีทั้งโรลมีทั้งของกล่องใหญ่กล่องเล็กอะไรเงี้ยอย่างที่เราไปกล่องร้านนั้นไม่คิดว่าจะมีเป็นร้านของฝาก จริง เฮ้ยมีด้วยไหมเฮ้ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ไปเที่ยวมาเลเซียนะฮะหรือแบบคนไทยไปทำงานอยู่ที่นั่นอยากกินของไทยอุดหนุนของไทยนะครับก็ฝากไว้ด้วยเท่าแก่น้อยนะฮะ ใช่ก็เอาง่ายๆสำหรับใครที่แบบเข้าไปในร้านของเขาแล้วเราไม่รู้จะซื้อโปรดักต์อะไรมากินแบบสแน็คอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยระหว่างวันเราจะกินอะไรก็มีทางเลือกที่แบบเหมาะกับคนไทยยังไงรู้จักอยู่แล้ว เท่าแก่น้อยไปไกลถึงมาเลเซียแล้วเขาเวอร์ไวแล้ว เขาเวอร์ไวเขาอยู่ทุกที่เขาอยู่ทุกที่ไม่ใช่แค่มาเลเซียละกันอยู่ที่ไทยก็เยอะอยู่ที่ต่างประเทศทุกประเทศแหละที่เขาไปถึงอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจในสินค้าไทยครับเพราะงั้นก็ถ้าเราพูดอะไรไปปุ๊บฝากแฟนคลับแท็กนะนี่ไม่ได้เราว่าอะไรนะอันนี้สปอนยังแค่คุยกันเองอันนี้สปอนยังไม่อันนี้แค่คุยกันเองฝากแท็กหาเขาอันนี้โปะยังมอสแบงค์น่ารักมากเจอเดี๋ยวไม่ต้องบอกแฟนเลยต้องบอกแฟนแบงค์น่ารักมากเลยนะคะเนี่ยเจอเท่าแก่น้อยยังมาทายอินให้อีกไอโปยังไอโปอย่าลืมแท็กมาด้วยนะโอเคก็ฝากแท็กด้วยเผื่อจะได้สปอนเซอร์แกอยากนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าพูดกันเองเดี๋ยวแฟนคลับรู้เขาไม่รู้หรอกว่าเขาไม่รู้หรอกแต่ถ้าเขารู้ก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่าก็อยากให้เขารู้อ้าวดูหรอโอเคทุกคนไปแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ต้องพูดพูดเหรอฉันน้อยมากเชื่อไหมพูดสิ่งนี้มา5คลิปคนกดไลค์เท่าเดิมไม่ต้องกดไลค์คนยอด follow อะไรนะยอด subscribe อะมีประมาณ140,000พูดมา6คลิปแล้วsubscribe เท่าเดิมไม่บางทีมันน้อยใจนะตอนแรก140,000บอกให้ subscribe ปุ๊บเหลือ130,000เขาสับอยู่แล้วสับอีกรอบคือ2 รอบไม่ได้นะคือกดรอบเดียวพอใครที่กดต้องกดอยู่แล้วโอเคคือซื่อไงคือกดอยู่แล้วแล้วจะอยู่กดอีกคือเชื่อกันคืออย่าเชื่อกันเกินแต่เอาจริงแอบน้อยใจพูดว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่เคยกดจบหน่อยนี่จะขายบ้านไปจ่ายค่าตัดฝากไว้ด้วยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรสนุกสนานแค่ไหนก็ฝากไว้ด้วยบ๊ายบาย